Yeah. วันนี้เรามาชมพระอาทิตย์ขึ้นนะคะแต่ว่าพระอาทิตย์ไม่ขึ้นค่ะก็เลยเห็นแค่แสงลำไรนิดหนึ่งนู่นบนยอดเขาค่ะเดี๋ยวเราไปชมวิวค่ะด้านโน้นก็สวยด้านโน้นก็มีแสงอาทิตย์นิดหน่อยค่ะท้องฟ้าทางด้านโน้นสวยมากเย็นมากเลยอยู่ตรงนี้เป็นชั่วโมงกว่าแล้วค่ะแต่ว่าเราไม่ได้อยู่ทุกวันไม่เป็นไรหรอกก็อยากได้รูปสวยๆอะค่ะอยากให้เพื่อนๆได้เห็นจังเลยค่ะสวยมากอยู่ด้านหนุนท้องฟ้าสีฟ้าเลยสีฟ้ากับสีขาวตัดกันสวยมากๆเลยค่ะก็คือเขาก็มีเล่นสกีกันนะคะแต่ว่าฝันเล่นไม่เป็นก็ลองเล่นแล้วมันล้มแล้วมันเจ็บก็เลยไม่เอาค่ะไม่ชอบแล้วเข่าไม่ดีด้วยรถล้มเอาไว้มอไซค์ล้มเอาไว้เข่าเสียค่ะน่าจะเป็นเขาเรียกอะไรลูกสะบ้าเคลื่อนลูกสะบ้าเข่าเคลื่อนก็เลยเล่นไม่ได้ก็เลยได้แต่เก็บรูปสวยๆรูปนึงค่ะท้องฟ้าด้านโน้นสวยมาก